13 นิสัยที่คนแข็งแกร่งเขาไม่ทำกัน ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้นำหนังสือ 30 Things Mentally Strong People Don't Do ครับความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือผู้เขียนได้บอกถึง 13 นิสัยของคนที่ยอดเยี่ยมเขาเรียนรู้ที่จะไม่ทำฉะนั้นแล้วในเอพิโซดนี้เป็นโอกาสดีที่ผมจะพาเลิร์นเนอร์ทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับนิสัยที่เราควรควบคุมครับเพราะท้ายที่สุดสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของเราคือนิสัยเราจะมาเรียนรู้กันว่านิสัยอะไรบ้างที่เราควรควบคุมผ่านหนังสือเล่มนี้กันครับ You are listening to The Library Podcast. ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ 30 Things Mentally Strong People Don't Do ของคุณเอมี่ โมรินผมจำได้ว่าผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้มานานมากแล้วผมเองก็จำเนื้อหาได้คร่าวๆผมเลยให้ทีมงานช่วยเรียบเรียงมาอีกครั้งหนึ่งความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือผู้เขียนครับได้เรียบเรียงถึง 13 นิสัยของคนที่แข็งแกร่งทางใจจะไม่ทำกันเลิร์นเนอร์คิดว่านิสัยหรือจิตใจที่แข็งแกร่งควรจะเป็นแบบไหนมีความชัดเจนในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองกล้าคิดกล้าทำแต่สิ่งที่สำคัญก็คือหากเราสังเกตคนที่เขาเป็นผู้นำที่เก่งๆหรือประสบความสำเร็จจิตใจของเขาจะแข็งแกร่งมากเขาฝึก mentality ของเขามาหากเรามี mentality หรือความแข็งแกร่งทางใจที่ถูกฝึกมาอย่างดีโลกภายนอกก็ไม่ใช่เรื่องเกินควบคุมครับฉะนั้นเราจะมาถอดบทเรียนของคนที่มีความแข็งแกร่งทางใจเราจะมาเริ่มกันที่บทเรียนข้อที่1กันนิสัยที่1ที่ผู้เขียนเขาได้บอกไว้ก็คือ they don't waste time feeling sorry for themselves คนเหล่านี้จะไม่เสียเวลาไปกับการเศร้าเสียใจต่อตัวเองครับในข้อนี้ครับคนที่มีความแข็งแกร่งในด้าน mentality พวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการเศร้าเสียใจต่อตัวเองเรามาดูข้อนี้กันการสงสารตัวเองเป็นเสมือนการเสพติดมันทำให้เรารู้สึกติดรู้สึกพึงพอใจและมีข้ออ้างในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตผมอยากจะให้ learner ดูคนรอบข้างหรือดูตัวเองก็ได้มีช่วงเวลาไหนหรือเปล่าที่เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองที่เราบอกว่าเราไม่เก่งเราไม่ฉลาดเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกอันนี้ก็คือหนึ่งในการโทษตัวเองหนึ่งในการเศร้าเสียใจกับตัวเองเช่นกันหรือพูดได้อีกอย่างก็คือคนที่มีความแข็งแกร่งทางใจจะไม่เสียเวลามาบ่นโทษตัวเองหรือจะหาข้ออ้างเพื่อที่จะไม่ลงมือทำเพราะคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งครับหากเขามีเป้าหมายเขาจะไม่รอเขาจะไม่นั่งเฉยๆเขาจะไม่รู้สึกเสียใจกับสถานการณ์หากต้องเจอกับความล้มเหลวคนเหล่านี้จะรับผิดชอบต่อบทบาทของตัวเองในชีวิตอย่างเต็มที่หากให้ผมนำนิสัยในหนังสือ Seven Habits มามันก็คือ proactive นั่นเองคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะฝึกนิสัยนี้ก็คือเขาจะมีความรับผิดชอบในชีวิตต่อตัวเองไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตามหากเขาเจอความโชคร้ายเราจะไม่เห็นโมเมนต์ที่ว่าเขาจะมานั่งบ่นหรือมาโทษคนอื่นเราจะไม่เห็นโมเมนต์นั้นรู้ตัวอีกทีเขาก็ไปลงมือแก้ปัญหาแล้วนั่นแหละครับคือนิสัยที่เราจะต้องฝึกเพราะท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้ว่าบางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไปฉะนั้นนิสัยข้อที่1ครับพวกเขาจะไม่เสียเวลามานั่งเศร้าเสียใจกับชีวิตหรือความผิดพลาดของตัวเองนิสัยที่2ที่คนสำเร็จจะไม่ทำกันก็คือ they don't give away their power พวกเขาไม่ละทิ้งพลังของตัวเองพลังในที่นี้คืออะไรพลังที่ว่าก็คือเราทุกคนมีอำนาจเหนือจิตใจไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกหาก learner ยังจำโค้ดของท่านมาคัส ออเรเลียสได้ you have power over your mind not outside eventsเราทุกคนมีอำนาจเหนือจิตใจไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกจงตระหนักอยู่เสมอว่าคุณมีทางเลือกในทุกๆสิ่งหากผู้ได้เห็นภาพเลยก็คืออย่าปล่อยคนอื่นมาควบคุมวิธีคิดเกี่ยวกับตัวคุณเองอย่าเปลี่ยนเป้าหมายของตัวเองตามคนส่วนใหญ่เพราะเราทุกคนต่างมีความฝันที่ได้ยึดมั่นไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราเนี่ยแหละมีจุดยืนที่ชัดเจนขนาดไหนคนที่เขามีความแข็งแกร่งทางใจจะเข้าใจสิ่งนี้ครับเพราะคนเหล่านี้หากเขาจะมีเป้าหมายหรือหากเขาจะยึดมั่นในเรื่องอะไรก็ตามเขาจะเป็นคนเลือกด้วยตัวเองเขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาเลือกให้กับเขานี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนังสือการตั้งเป้าหมายทุกเล่มให้ความสำคัญถึงขนาดที่ว่าเป้าหมายที่คุณตั้งจะเป็นอะไรก็ได้แต่สิ่งที่คุณจะต้องตระหนักเป็นสิ่งแรกก็คือเป้าหมายนั้นคุณเป็นคนตั้งด้วยตัวเองหรือเปล่านี่คือนิสัยที่2ครับเขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาควบคุมพลังของเขาเองนิสัยที่3 they don't shy away from change พวกเขาไม่อายที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองข้อนี้ตรงตัวครับการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยโดยเฉพาะหากคุณอยากจะยกระดับชีวิตของตัวเองคนสำเร็จจะอบกอดการเปลี่ยนแปลงส่วนคนที่ไม่สำเร็จจะ
กลัวและต่อต้านการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นครับคนที่จิตใจแข็งแกร่งจะไม่พยายามหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงถึงแม้เขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับหากเราลองดูบริบทชีวิตจริงเวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆมันจะมีการต่อต้านกลับมาเสมอมนุษย์ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแต่มนุษย์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัวเช่นกันเราเรียกสิ่งนั้นว่าวิวัฒนาการหรือการพัฒนาตัวเองก็ได้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่มีความแข็งแกร่งใน mentality และประสบความสำเร็จในชีวิตพวกเขายินดีต้อนรับการเปลี่ยนแปลงเสมอครับพวกเขามีความยืดหยุ่นหากเขาล้มเหลวเขาจะมีคำหนึ่งที่ชื่อว่า resilience นั่นเองเขาจะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานั่นแหละครับคือหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นผมอยากให้ learner สังเกตตัวเองดูว่าปีที่แล้วกับปีนี้ตัวท่านได้เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนงานที่ทำความคิดที่มีหรือความเชี่ยวชาญที่มีอยู่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนหากท่านได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นแง่มุมใดก็ตามท่านกำลังเติบโตครับนั่นคือสิ่งที่ดีต่อไปจะเป็นนิสัยที่ 4 They don't waste energy on things they don't control คนเหล่านี้จะไม่เสียพลังงานไปกับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ในชีวิตเราหาก learner มองไปรอบๆมีอะไรเยอะมากที่เราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้มักจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับเช่นอะไรความคิดทัศนคติคำพูดการกระทำการตัดสินใจของเราเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้เพียงแค่ว่าเรามองไม่เห็นนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ลืมที่จะโฟกัสกับสิ่งนี้คนที่มีความแข็งแกร่งทาง mentality หากเขาดูแล้วว่าสิ่งนี้มันอยู่เหนือการควบคุมของเขาเขาจะไม่สนใจเลยหากเขาเจอสถานการณ์แย่ๆแต่เขารู้แล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยเขาก็อาจจะไม่ได้ไปแก้ปัญหาตรงนั้นเขาไปแก้ปัญหาในสิ่งที่เขาควบคุมได้เขาจะคิดว่าการกระทำแบบนั้นเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าพูดง่ายๆก็คือคนที่มีความแข็งแกร่งทางใจเขามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้ในชีวิตและบางครั้งครับสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือความคิดครับ mindset ทัศนคติการตัดสินใจสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แต่ถ้าเราไม่ควบคุมเราจะโดนโชคชะตาอันเลวร้ายมาควบคุมนั่นเองนี่คือนิสัยที่ 4ต่อไปนิสัยที่ 5 They don't worry about pleasing everyone พวกเขาจะไม่กังวลเกี่ยวกับการทำให้ทุกคนพึงพอใจหากเราต้องการให้ทุกคนมายอมรับเราตลอดเวลาเราจะกลายเป็นทาสของความรู้สึกทั้งของตัวเองและของผู้อื่นด้วยหากใส่ใจสิ่งที่คนอื่นคิดท่านจะตกเป็นเฉลยของพวกเขาเสมอคนที่มีความแข็งแกร่งทางใจจะตระหนักข้อนี้ดีพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลาเขาอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนไม่ชอบเขาแต่เขารู้ว่าหากเขาต้องการทำให้ทุกคนมาพึงพอใจเขาจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองและนั่นมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปมากกว่าเดิมนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงให้ learner เขียนค่านิยมของตัวเองค่อนข้างบ่อยเลือกค่านิยมมา3คำที่แสดงตัวตนของ learner ได้ชัดเจนมากที่สุดแล้วลองดูว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตใกล้เคียงกับค่านิยมของตัวเองแล้วหรือยังค่านิยมเป็นสิ่งที่สำคัญมากหากใครก็ตามที่ไม่ทำตามค่านิยมของตัวเองคนคนนั้นจะสูญเสียความเคารพของตัวเองแต่ถ้าใครก็ตามที่ใช้ชีวิตตามค่านิยมซื่อสัตย์กับตัวเองนั่นแหละครับ self esteem จะเป็นรางวัลตอบแทนนิสัยที่ 6 They don't fear taking calculated risk พวกเขาไม่กลัวที่จะรับความเสี่ยงที่ถูกคิดคำนวณมาเป็นอย่างดีแล้วความเสี่ยงในที่นี้ความสำเร็จจำเป็นต้องเสี่ยงครับนี่คือความจริงที่ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อแต่หากเราลองดูทุกๆคนเลยที่ประสบความสำเร็จ learner ลองคิดถึงใครก็ได้จะต้องมีสักครั้งที่เขาไปเทคหรือไปรับความเสี่ยงอะไรบางอย่างมาในหนังสือ Skin in the Game ก็ได้บอกเช่นกันว่าความสำเร็จควรอิงอยู่กับความเสี่ยงหากใครก็ตามที่กล้าแบกรับความเสี่ยงที่คิดมาดีแล้วความสำเร็จก็ควรจะตกเป็นรางวัลของคนคนนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับที่เขาบอกว่าชีวิตเปรียบเสมือนห้องทดลองห้องใหญ่ยิ่งคุณทำการทดลองมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้นและทุกๆการทดลองไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะสำเร็จและนั่นคือความจริงหากพูดถึงการลงทุนความเสี่ยงก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้าหากเรายังไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือการลงทุนกับความรู้และเชื่อเลยครับวันใดวันหนึ่งท่านจะได้เอาความรู้นี้ไปปรับใช้ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตดังนั้นแบกรับความเสี่ยงลงทุนให้ฉลาดนี่คือคำแนะนำจากหนังสือเล่มนี้ครับต่อไปจะเป็นนิสัยที่ 7 ครับ They don't dwell on the past พวกเขาจะไม่จมอยู่กับอดีตต้องยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนมีปมครับหนังสือที่เกี่ยวกับจิตวิทยาผมเริ่มได้เรียนรู้หลังๆมนุษย์จะมีปมในวัยเด็กโดยเฉพาะในวัยเด็กเรามีความเปราะบางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรารับมาทั้งหมด
มนุษย์ทุกคนจะมีประสบการณ์บางอย่างที่เมื่อคิดถึงจะรู้สึกว่ามันจี้ใจดำมากเลยมันเกิดขึ้นในวัยเด็กมันคืออดีตของเรานั่นเองคนที่มี strong mentality ครับจะไม่ยึดติดกับอดีตถึงแม้ว่าอดีตบางครั้งมันจะกลายเป็นปมก็ตามแต่ถ้าเราปล่อยให้ปมนั้นมากำหนดตัวตนที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้เราแพ้ครับเราแพ้ความรู้สึกของตัวเองเลยและวิธีเดียวที่จะเอาชนะปมนั้นได้ก็คือยอมรับอดีตที่มันเกิดขึ้นและทำให้สิ่งต่างๆมันแตกต่างออกไปทั้งปัจจุบันและอนาคตคนเหล่านี้จะยอมรับอดีตของตัวเองและสามารถพูดได้ว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเขาได้เรียนรู้อะไรจากช่วงเวลาเหล่านั้นบ้างอย่างไรก็ตามคนที่มี strong mentality พวกเขาไม่ได้หวนนึกถึงประสบการณ์อันเลวร้ายพวกเขามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันและสร้างอนาคตนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการอยู่ปัจจุบันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะเอาเข้ามาเป็นแกนหลักของชีวิตให้มากขึ้นนี่คือนิสัยที่7ต่อไปผมจะพูดถึงนิสัยที่8 They don't make the same mistakes over and over พวกเขาจะไม่ทำผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากหากเราทำผิดพลาดในเรื่องอะไรก็ตามสิ่งที่มันควรจะตามมาก็คือการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆแต่ถ้าใครก็ตามที่ทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆชีวิตก็จะลงโทษคุณอยู่อย่างนั้นครับหากเลิร์นเนอร์ยังจำหนังสือหากชีวิตเปรียบเสมือนดังเกมได้มันจะมีอยู่กฎอยู่ข้อหนึ่งชีวิตจะส่งบทเรียนให้คุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าคุณจะเรียนรู้จริงๆหากคุณไม่เรียนรู้คุณก็จะเจอโชคชะตาเลวร้ายอยู่อย่างนั้นครับซึ่งอาจจะเป็นการบอกโดยในว่าถ้าคุณไม่เรียนรู้จากความล้มเหลวอีกไม่นานคุณจะเจอความล้มเหลวเดิมๆอีกนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญสำหรับกฎข้อนี้ฉะนั้นทางเลือกและเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำก็คือความผิดพลาดอาจจะทำให้เราไม่สบายใจแต่นั่นคือโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการพัฒนาตัวเองคนที่มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตจะแบ่งปันและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองจริงครับไม่มีใครชอบความล้มเหลวตัวผมเองก็ไม่ชอบความล้มเหลวแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคนจะรู้สึกแย่กับความล้มเหลวเสมอการตอบสนองต่อความรู้สึกนั้นต่างหากคือตัวกำหนดผลลัพธ์จริงๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคนที่มี strong mentality พวกเขาจะยอมรับความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองและเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีตและนั่นแหละครับคือบันไดที่ทำให้พวกเขาได้ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จนั่นเองต่อไปจะเป็นนิสัยที่9 They don't resent other people's success พวกเขาจะไม่ริษยาความสำเร็จของคนอื่นครับในข้อนี้ตรงตัวเลยมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอิจฉาเป็นหลักแต่คนที่มี strong mentality ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความอิจฉาแต่เขาจะไม่เอาความอิจฉาไปเป็นความรู้สึกด้านลบต่อผู้อื่นเขาอาจจะเอาความรู้สึกอิจฉามาเป็นแรงบันดาลใจในตัวเขาเองก็ได้แต่ถ้าใครก็ตามที่เอาความอิจฉาริษยาและเอาเป็นความรู้สึกด้านลบส่งต่อกับผู้อื่นอาจจะเป็นการพูดในแง่ร้ายอาจจะเป็นการบั่นทอนกำลังใจผู้อื่นอีกไม่นานพลังงานด้านลบเหล่านั้นจะหวนกลับมาทำร้ายคนคนนั้นเสียเองแต่คนที่มีความเป็นผู้นำคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งเขาสามารถชื่นชมและยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นเป็นครับเลิร์นเนอร์ลองดูว่าเวลาเจอใครประสบความสำเร็จเราสามารถยินดีกับความสำเร็จของเขาได้หรือเปล่าหากเรายินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นได้เราคือคนที่มีวุฒิภาวะเราคือคนที่มี strong mentality นั่นเองครับผมชอบโค้ดนี้ครับ When you are happy for other people you will attract and not repel successful peopleเมื่อคุณมีความสุขกับคนอื่นคุณจะดึงดูดคนที่ประสบความสำเร็จเข้ามาในชีวิตและคุณก็จะเป็นคนคนนั้นด้วยนี่คือนิสัยที่9ต่อไปจะเป็นนิสัยที่10 They don't give up after the first failure พวกเขาจะไม่ยอมแพ้หลังจากความล้มเหลวครั้งแรกหรือครั้งที่2 3 4คนที่มีความแข็งแกร่งทางใจเขาจะไม่ล้มเลิกง่ายๆอาจจะใช้คำว่ากัดไม่ปล่อยก็ได้ลองมาดูกันว่าบทความนี้เรียบเรียงว่าอย่างไรคนเหล่านี้จะไม่ถือว่าความล้มเหลวเป็นเหตุผลที่จะยอมแพ้หากใครก็ตามที่เจอความล้มเหลวและล้มเลิกไปเลยนั่นคือคนที่ไม่มีความแข็งแกร่งทางใจและเขาก็จะแพ้กับเรื่องอื่นๆด้วยคนเหล่านี้ใช้ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโตพวกเขายินดีที่จะพยายามต่อไปจนประสบความสำเร็จผมจะเอาอัตชีวประวัติของผู้ชายคนหนึ่งมาเล่าให้เลิร์นเนอร์ฟังผู้ชายคนนั้นชื่อว่าโทมัสอัลวาเอดิสันครับอันนี้คือเรื่องราวที่คลาสสิกมากมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โรงงานของคุณโทมัสอัลวาเอดิสันไฟไหม้ครับทุกคนเนี่ยก็แห่กันมาดูเลยทีนี้ลูกก็ไปเรียกโทมัสอัลวาเอดิสันมาตอนแรกลูกตกใจมากคนรอบๆนั้นตกใจเลยว่าจะดับไฟอย่างไรดีแต่สิ่งที่มันน่าทึ่งก็คือคุณโทมัสอัลวาเอดิสันครับยืนมองดอกไม้ไฟแล้วก็บอกกับลูกชายของเขาว่าลูกรีบไปเรียกแม่และคนอื่นๆมาดูนี่จะเป็นดอกไม้ไฟที่ใหญ่และงดงามที่สุดเท่าที่เราจะเห็นในชีวิตนี่คือกรอบความคิดของเขา
สิ่งที่เราวิเคราะห์ได้ก็คือในตอนนั้นผมเชื่อว่าคุณโทมัสอัลวา เอดิสันเนี่ยเขาก็เจ็บปวดครับเพราะโรงงานที่เขาก่อตั้งขึ้นมาผลิตภัณฑ์ที่เขาสร้างขึ้นมาไฟไหม้แต่สิ่งที่เขารู้ลึกๆอยู่แก่ใจก็คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วทุกอย่างไฟมันไหม้หมดแล้วแต่อย่างน้อยขอได้ดูดอกไม้ไฟดอกใหญ่นี้สักครั้งในชีวิตก็ยังดีและสิ่งที่ตามมาก็คือเขาก็ปล่อยให้ไฟไหม้ไปครับและเช้าวันต่อไปทีมงานคุณโทมัสอัลวา เอดิสันและก็ครอบครัวของเขาก็มาสร้างโรงงานใหม่และท้ายที่สุดทุกอย่างก็สามารถฟื้นฟูกลับมาได้อาจจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งแต่เหตุการณ์ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดก็คือถึงแม้คุณโทมัสจะเจอวิกฤตในครั้งนั้นแต่มันก็ทำอะไรจิตวิญญาณของเขาไม่ได้เลยนี่แหละครับ strong mentality ทำไมการมีความแข็งแกร่งทางใจถึงเป็นสิ่งที่สำคัญนี่คือตัวอย่างของคนที่มีอำนาจเหนือจิตใจไม่ได้ปล่อยให้อำนาจภายนอกเข้ามาควบคุมหากเขาทำโปรเจกต์อะไรแล้วมันล้มเหลวเขาก็จะบอกว่าผมไม่ได้ล้มเหลวผมแค่ค้นพบวิธีที่มันไม่ได้ผลผมกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกขั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องยินดีสินี่คือกรอบความคิดของเขามันคือสิ่งมหัศจรรย์ครับมันจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยที่ทำไมเขาเป็นเจ้าของสถิติการเป็นเจ้าของสิทธิบัตร 1,093 ชิ้นตลอดชีวิตและยังไม่มีใครทำได้เท่าเขาจนปัจจุบันครับนี่คือบทเรียนจากนิสัยข้อที่10ต่อไปจะเป็นนิสัยข้อที่11ของหนังสือเล่มนี้ They don't fear alone time คนที่มี strong mentality จะไม่กลัวการอยู่คนเดียวครับการอยู่คนเดียวอาจจะเปรียบได้เสมือนการอยู่กับความเงียบสงบหากใครก็ตามที่อยู่กับความเงียบสงบไม่เป็นเขาจะตกผลึกความคิดของตัวเองไม่ได้ครับความคิดท่ามกลางความเงียบสงบคืออาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความเป็นมนุษย์หากเลิร์นเนอร์ยังจำหนังสือ Stillness is the key ที่ผมทำไม่ได้นั่นแหละครับเหตุผลที่เราควรอยู่กับความเงียบสงบให้เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางใจพวกเขาไม่กลัวที่จะอยู่คนเดียวกับความคิดของตัวเองและสามารถใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นสร้างประสิทธิภาพในการวางแผนและความปรารถนาของตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญก็คือคนเหล่านี้จะแบ่งเวลาเพื่อใช้กับความสุขตามลำพังเสมอครับนี่คือกฎข้อที่11ต่อไปนิสัยข้อที่12ที่ผมจะพูดถึงคือ they don't feel the world owe them anything พวกเขาไม่รู้สึกว่าโลกนี้เป็นหนี้อะไรของพวกเขาเลยกฎข้อนี้ครับพูดได้อีกอย่างก็คือคนที่มี strong mentality พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เขาปรารถนาเพราะเขารู้ว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นความปรารถนาเป็นหน้าที่ของเขาต่างหากที่เขาจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองข้อนี้สำคัญมากมันจะคล้ายๆกับข้อแรกเลยครับ be proactive คนเหล่านี้เชื่อว่าไม่ว่าเขาจะมีความปรารถนาอะไรมันไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบไม่มีทางที่ทุกคนจะเข้าใจความปรารถนาของเขามีแต่ตัวเขาเองที่จะต้องสร้างความปรารถนาให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ฉะนั้นคนเหล่านี้รู้ว่าโลกนี้ไม่ได้ติดหนี้อะไรของเขาเลยตัวเขาเองต่างหากที่จะต้องสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้คนที่มี strong mentality พวกเขาไม่รู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ต่างๆที่จะทำอะไรตามอำเภอใจพวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความคิดที่ว่าคนอื่นจะต้องมาดูแลเขาโลกหรือประเทศจะต้องให้บางสิ่งบางอย่างแก่พวกเขาสิไม่ครับเขาจะไม่คิดแบบนั้นพวกเขาจะมองหาโอกาสและไขว่คว้ามันด้วยตัวเองครับต่อไปจะเป็นนิสัยข้อสุดท้าย they don't expect immediate results พวกเขาไม่คาดหวังผลลัพธ์ในทันทีข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ลึกซึ้งทุกความสำเร็จทุกความปรารถนาต้องใช้เวลาครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วงข้ามคืนไม่เรียกว่าความสำเร็จหนังสือเล่มนี้ได้เขียนเอาไว้ว่าทุกความปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จทั้งหมดล้วนต้องใช้เวลาในโลกนี้ไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นโดย miracle moment ครับโดยเฉพาะความสำเร็จที่ยั่งยืนหากพูดถึงเรื่องของการดูแลมิติชีวิตคนที่มี strong mentality จะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้หากจะทำให้มันเกิดปุ๊บปั๊บเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่เขาจะต้องค่อยๆสร้างกิจวัตรและกิจวัตรนั้นหากทำวันแล้ววันเล่ามันจะกลายเป็นนิสัยหรืออาจจะบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องราวที่บอกว่าการประสบความสำเร็จภายในชั่วข้ามคืนทั้งหมดมันคือเรื่องโกหกในโลกนี้ไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนไม่มี miracle moment ทุกอย่างจะต้องใช้เวลาคนที่มี strong mentality จะไม่คาดหวังผลลัพธ์ในทันทีพวกเขาจะใช้ทักษะและจะดึงศักยภาพของความสามารถตัวเองและเข้าใจว่าทั้งหมดนี้มันต้องใช้เวลาครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ 30 Things Mentally Strong People Don't Do 13 นิสัยของคนที่มีความแข็งแกร่งทางใจไม่ทำกันหาก learner ลองสังเกตดีๆทั้ง13 นิสัยที่ผมพูดมาทั้งหมดต้องใช้เวลาฝึกครับมันจำเป็นต้องฝึกนิสัยที่ดีต้องฝึกครับส่วนนิสัยที่ไม่ดีไม่ต้องฝึกเพราะเดี๋ยวมันจะมาเองนี่ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เรียบเรียงมาได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับต้องขอบคุณทีมงานด้วย
และถ้าหาก learner ฟังมาถึงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหาก learner อยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือเนื้อหาที่เราคัดเลือกมาให้และที่สำคัญก็คือเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระทุกๆการเรียนรู้คือช่วงเวลาที่ท่านกำลังออกจากกรอบความคิดเดิมๆของตัวเองมันคือช่วงเวลาที่เรากำลังเติบโตครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ